มนุษย์ทุกคนน่ะมันมีความซับซ้อนทางจิตใจทางอารมณ์ผมเชื่อว่าใครหลายคนก็เคยที่แบบเขาไม่รักแต่มึงก็จะตื้อให้เขารักอยู่ได้หรือว่าในมุมกลับกันรู้ว่าไม่รักเขาแต่ว่าไม่สลัดให้เขาหลุดไปสักทีบางคนอยากได้ความสำเร็จในชีวิตจนยอมที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันเสี่ยงล่าสุดนะครับมีซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เหล่านักจิตบำบัดจิตวิเคราะห์ได้พูดตรงกันว่านี่คือซีรีส์ที่เผยโฉมหน้าของอาการจิตป่วยเหล่านี้ได้อย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเป็นกลางและโคตรเข้าใจเจ้าของ6รางวัลเอมมี่3รางวัลโกลเด้นโกลบนะครับอย่างเบบี้เรนเดียนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับขอเตือนก่อนเลยว่าสปอยกันหนักๆนะครับถ้าใครที่อยากหลบสปอยหรือว่าอยากไปสัมผัสในเรื่องเองก็แนะนำให้ไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะครับผม Baby Reindeer เนาะเป็นซีรีส์ที่ฉายทาง Netflix เนาะแล้วก็เอาจริงในอังกฤษไฮป์มากๆเงี้ยยอดวิวถล่มทลายมันจะพูดถึงความเป็นสตอกเกอร์เนาะคือในซีรีส์ในซับเขาจะใช้คำว่าแบบการตามรังควานอะไรเงี้ยผมว่าคำว่าการตามรังควานเนี่ยมันมีความแบบเป็นศัพท์เนกาทีฟนิดนึงทั้งที่สตอกเกอร์จริงๆแล้วเราก็จะรู้สึกถูกคุกคามนะก็เป็นคนที่แบบมาคอยตามแล้วกันสมมติว่าผมเป็นสตอกเกอร์แล้วผมแบบอยากจะไปสตอกบางคนอย่างเงี้ยผมอาจจะแบบส่งอีเมลทุกวันละ300ฉบับให้เขาหรือโทรหาทั้งวันหรืออะไรประมาณนั้นอาการอะไรต่างๆเหล่านี้แหละก็มันปรากฏในหนังเรื่องนี้เนาะหนังเรื่องนี้เล่าเรื่องนี้จุดเริ่มต้นของความวายป่วงทุกอย่างเกิดจากนักแสดงสแตนด์อัพคอมเมดี้คนหนึ่งชื่อว่าดอนนี่ดันเขาใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงแบบสแตนด์อัพคอมเมดี้เนาะแต่เขาทำอาชีพหลักๆเป็นคนกดเบียร์ในบาร์มีวันหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงรูปร่างทุมๆหน่อยเดินเข้ามาในบาร์หน้าตาซึมเศร้าเขาก็เลยเลี้ยงชาผู้หญิงคนนี้1 แก้วเนาะซึ่งมันเกิดจากสิ่งที่เราจะเรียกว่าแบบความใจดีและความใจดีเนี้ยมันก็โดยที่ไม่รู้ตัวเขาไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนาะซึ่งมารู้ภายหลังว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ามาธาสกอตมาหาเขาทุกวันสั่งเมนูเดิมทุกวันเราไม่จ่ายตังค์ก็คือให้ดอนนี่เนี่ยเป็นคนเลี้ยงแต่เขาสั่งเมนูถูกเช่นโค้กไลท์อะไรอย่างเงี้ยฮะนางมาธาเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาอยู่ในชีวิตของดอนนี่ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งดอนนี่เนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามเรื่องย่อๆประมาณนี้แล้วกันเนาะคือพนักงานบาร์คนหนึ่งเลี้ยงชาลูกค้าคนหนึ่งเราปรากฏว่าลูกค้าคนนั้นเป็นสตอกเกอร์ซีรีส์เรื่องอื่นในหนังเรื่องอื่นเราก็คงคิดว่าเดี๋ยวมันจะไอเนี้ยเป็นตัวร้ายแน่ๆไอมาท่าเนี้ยเราเนี้ยจะเป็นแบบฝ่ายดีเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะสลัดสตอกเกอร์คนนี้ให้หลุดยังไงแต่ Baby Reindeer มันไม่ได้เล่าแบบนั้น Baby Reindeer ณบางจุดที่ผมดูสิ่งที่มันรู้สึกก็คือว่าเชี่ยไอดอนนี่มันก็ไม่ค่อยจะปกติเหมือนกันว่ะคือดอนนี่เป็นพนักงานในบาร์เล็กๆแห่งหนึ่งเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นแซนด์อัพคอมเมดี้ที่ดังไม่ได้มีเพื่อนเยอะไม่ได้มีชีวิตรักที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีใครที่แบบเชิดชูอะไรเขาเนาะแล้วอยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาใจดีด้วยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ดูเหมือนจะปลื้มเขามากคอยส่งอีเมลมาให้คอยถามว่าแบบไปเดทกันไหมคอยขอเบอร์เขาอยู่ทุกวันในพาร์ทหนึ่งมันก็ทำให้ตัวดอนนี่รู้สึกว่าชีวิตกูแม่งมีคนมาชอบมาชื่นชมมาติดด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นความเสพติดกันระหว่างทั้งคู่ในจังหวะที่ดอนนี่เริ่มรู้สึกว่าเชี่ยกูกำลังโดนสตอกเกอร์ว่ะแต่ในจังหวะที่เขาสามารถแบบหนีได้ปฏิเสธได้แม่งก็ไม่ทำหรือว่าทำเสร็จกลับไปหาใหม่วันที่มาท่าหายไปดอนนี้แม่งเกิดความรู้สึกที่เราก็ยังต้องถามว่าแม้เราเป็นคนดูเชี่ยคิดถึงไอ้ข้อความที่มาท่าแม่งส่งมาว่ะอะไรเงี้ยซึ่งอาการเหล่านี้ปกติหรือเปล่าแล้วมันถล่ำไปกว่านั้นยกตัวอย่างเช่นดอนนี่เนี่ยไปนัดเดทในอินเทอร์เน็ตกับผู้หญิงทรานเจนเดอร์ท่านหนึ่งนะซึ่งเป็นคนในสเปคเขารู้สึกว่าเขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนนี้แล้วกันแล้วมันกลายเป็นว่าคุยกันถูกคอทุกอย่างถูกคอไปหมดเลยแต่พอถึงเรื่องเซ็กปุ๊บเขาทำไม่ได้มันเหมือนมีมาท่าอยู่ในอนูบางอย่างของตัวเขาทั้งที่เขาก็เชื่อกูก็เกลียดมึงว่ะแต่กูก็เหมือนขาดมึงไม่ได้ไอตัวมาท่าก็มีความสับสนในตัวเองผมว่าไม่รู้ว่าสับสนในตัวเองหรือเปล่าแต่ณตอนท้ายของเรื่องมันจะเฉลยมานิดนึงว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมาท่าเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วตามท้องเรื่องในหนังมาท่าเคยโดนจับในคดีสตอกเกอร์มาแล้วครั้งหนึ่งชีวิตทุกอย่างของดอนนี่ก็จะพังไปเรื่อยๆมาท่าเริ่มไปสตอกเกอร์พ่อแม่ของดอนนี่ด้วยแล้วสิ่งหนึ่งที่มันแบบดูแล้วแบบไอ้เหี้ยมากๆก็คือว่าตัวของมาท่าเองพยายามจะชวนดอนนี่ไปเดทเนาะแล้วก็อยากจะคุย
อะไรที่มันลึกซึ้งด้วยกันแล้วมาท่าด้วยความเป็นสตอกเกอร์เขาก็จะไปสืบคือดอนนี่มันไม่ให้ใครรู้ว่ามันเป็นแซนด์อัพเพราะมันอายมันยังไม่ดังแล้วมันก็เล่นมุกไม่ตลกอะไรเงี้ยมาท่าก็ไปสืบมาแกเป็นแซนด์อัพคอมเมดี้นะแล้วก็เล่นมุกได้ห่วยมากอะไรเงี้ยก็ไปด่าเขาตรงๆแต่ว่าก็บอกว่าแต่ฉันให้กำลังใจนะอะไรเงี้ยแล้วมาท่าก็จะถามคำนึงซ้ำๆว่าดอนนี่แกเคยถูกทำร้ายหนักๆมาใช่ไหม3-4 EP แรกดอนนี่มันจะไม่ตอบแต่มันจะแบบเชื่อมึงเสือกอะไรกูวะแบบอะไรประมาณนั้นนะโอเคเรื่องมันเริ่มซับซ้อนไปมากแล้วนะครับแต่ว่าเราจะเล่าเพื่อให้เห็นว่าความป่วยหรือความโหยหาหรือความซับซ้อนทางจิตใจและอารมณ์ของมนุษย์อะเมื่อมันพาดผ่านโยงใยกันแล้วอะโรคเนี้ยมันอาจจะเป็นโรคติดต่อหรือว่าเอาจริงมันอาจจะทำให้พอเราเจอคนที่มีอาการแบบนี้อาการแบบนี้ในตัวของเรามันอาจจะถูกเร่งให้ปรากฏออกมาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่มันเซอร์ไพรส์มากคือเรื่องนี้ทั้งหมดแม่งมาจากเรื่องจริงครับผมเรื่องจริงของผู้ชายที่มีชื่อว่าริชาร์ดแกตเนาะแล้วก็ถ้าใครดูมันก็จะเริ่มว่าตอนไตเติ้ลเบบี้เรนเดียและผลิตโดยริชาร์ดแกตแปลว่าคนที่เป็นอาจจะเรียกว่าเขาเป็นเหยื่อแล้วกันเนาะหรือว่าคนที่ประสบเหตุการณ์นี้จริงๆคือคุณริชาร์ดแกตแล้วคุณริชาร์ดแกตก็เขียนซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เป็นโชว์รันเนอร์ของซีรีส์เรื่องนี้และคุณริชาร์ดแกตก็รับบทเป็นดอนนี่ดันนะครับหมายความว่าเขารับบทเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ตัวเองเขียนเรื่องของตัวเองนั่นเองทีนี้ความจริงเบื้องหลังของคุณริชาร์ดแกตเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีบทสัมภาษณ์เยอะแยะตามอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยว่าคุณริชาร์ดแกตเนี้ยเจอกับสตอกเกอร์ท่านนี้เนาะแล้วก็ตลอดระยะเวลา3 ปีที่เขาถูกติดตามถูกคุกคามเนี้ยเขาได้รับอีเมลทั้งหมด 41,071 ฉบับมี voice mail ในมือถือเขา350 ชั่วโมงมีทวิตหาเขา744ทวิต Facebook Message 46 Message นะครับแล้วก็มีจดหมายที่เขียนถึงเขา106 หน้ารวมถึงมีของขวัญประหลาดๆเช่นมีตุ๊กตาของเล่นเรนเดียร์มียานอนหลับนะครับมีหมวกขนสัตว์แล้วก็มีกางเกงในบ็อกเซอร์ที่ส่งมาโดยมาท่าเนาะแต่เรื่องจริงเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไปว่าเขาเป็นใครนะฮะคุณดิชาร์เล่าว่าตอนที่เขาเจอเหตุการณ์นี้จริงๆคือคนในบาร์มันก็ตลกกันแหละว่าในสุดแบบเด็กอย่างมึงก็มีแฟนคลับเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมันก็เริ่มหนักหน่วงขึ้นซีรีส์เนี้ยเปิดมาด้วยฉากที่ดอนนี่ดันเข้าไปในสถานีตำรวจแล้วก็ไปแจ้งความเรื่องนี้แล้วที่เขาเปิดมาอย่างนั้นนะเพราะว่าคุณริชาร์ดเล่าให้ฟังว่าโอเคณปัจจุบันเราด้วยการแพทย์ด้วยความรู้เรื่องจิตวิเคราะห์เรื่องจิตบำบัดมันทำให้เรารู้จักโรคอะไรต่างๆเหล่านี้แหละแล้วเราก็ยอมรับกันมากขึ้นว่าเพื่อนคนนี้เป็นซึมเศร้านะเราต้องปฏิบัติตัวต่อเขาอย่างไรอะไรเงี้ยแต่ในระบบราชการหรือว่าในระบบอะไรที่มันยังแบบอาจจะเรียกว่ายังเก่าอยู่ก็อาจจะไม่ได้พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์อะไรแบบนี้คุณริชาร์ดไปแจ้งความเรื่องคดีเนี้ยแล้วก็กว่าที่คดีนี้จะจบหรือกว่าที่ตำรวจจะแอคชั่นอะไรสักอย่างก็ใช้เวลาเป็นปีเช่นกันหนักกว่านั้นคือตอนที่เขาไปแจ้งความว่าเขากำลังถูกสตอกเกอร์เนี้ยตำรวจหรือว่าพูดง่ายว่าตำรวจครับผมกำลังถูกคุกคามครับเนี่ยดูเขาส่งอีเมลมาให้ผมแบบ 40,000 ฉบับอย่างเงี้ยตำรวจกลับมองว่าคุณจะมาคุกคามผมหรือเปล่าเนี่ยนี่แจ้งความไร้สาระอะไรเงี้ยคือเขาจะโดนเรื่องแบบเนี้ยอยู่ตลอดนะครับผมอย่างที่บอกว่าในเรื่องมันจะมีจุดที่มาท่าถามดอนนี่ว่ามึงเคยถูกทำร้ายมาใช่ไหมเรื่องก็มาเฉลยใน EP หนึ่งที่พีคมากๆนะครับคือเล่าถึงอดีตของดอนนี่ก่อนที่เขาจะมาเจอกับมาท่าเนี่ยเขาเคยถูกคุกคามทางเพศอย่างหนักประมาณหนึ่งเลยซึ่งก็ไอจุดเนี้ยแม่งก็กลายเป็นทรมาสำคัญในชีวิตเขาด้วยเหมือนเป็นปมที่มันก็คลายไม่ออกแล้วแม่งมาเจอมาท่าอีกแล้วก็แบบทำให้ตัวเองสับสนทางเพศด้วยอะไรเงี้ยครับทำให้เขาแบบอยากถูกทารุณทางเพศซ้ำอีกอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องเหล่านี้เดี๋ยวมันจะมีอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลที่เจอเหตุการณ์อะไรประมาณนี้นะครับมาเล่านี้นิดนึงก็คือว่าด้วยความมันเป็นเรื่องจริงอันนี้มันแล้วผมมาคิดนะว่าเชี่ยแม่งคือไอ้ริชาร์ดแกตเนี่ยแม่งเล่าทุกอย่างแบบโคตรตรงไปตรงมาเลยคืออาจจะพูดตามตรงตัวริชาร์ดเนี่ยแม่งก็แอบน่าสงสารอยู่ประมาณนึงเนาะแล้วในเรื่องเราก็จะเห็นคนที่มันดูเหมือนเป็นบทบาทวายร้าย2 คนไอ้คนแรกก็คือไอ้คนที่มาลวนลามทางเพศเขาซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงของอังกฤษคนหนึ่งในหนังนะแล้วก็มาท่าที่คอยมาแบบคุกคามเขาใช่ป่ะในใจคิดว่าเราซีรีส์เรื่องนี้มึงฉายออกไปแล้วมึงก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงแล้วไอ้2 คนเนี้ยที่เป็นตัวจริงมันจะไม่โดนอะไรหรอวะปรากฏว่าโดนครับก็คือโดนเลยเพราะว่าพอคนดูปุ๊บคนแม่งอินกับว่า
เชี่ยไอ้ดอนนี่ดันนี่แม่งโดนหนักมากแล้วตัวริชาร์ดแกตคือคงต้องเครียดมากๆจนต้องแบบทำซีรีส์เรื่องเนี้ยคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมาธาตัวจริงอ่ะก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์กับ The Daily Mail เป็นครั้งแรกที่นางให้ออกมาสัมภาษณ์อ่ะเขาบอกว่าริชาร์ดอ่ะแม่งเป็นพวกขี้แพ้ แล้วก็แบบว่าตอนเนี้ยแม่งใช้เบบี้เรนเดียร์ในการมาสต็อกฉันกลับแล้วตอนเนี้ยฉันน่ะเป็นเหยื่อแล้วแม่งก็เขียนโชว์ที่ทำให้ฉันแบบดูแย่อะไรเงี้ยคือมันก็ระเบิดอารมณ์ใส่ยังบอกอีกว่าแบบริชาร์ดแม่งบูลลี่ผู้หญิงแก่คือเขาเป็นผู้หญิงข้างๆมีอายุอะผ่านทางทีวีแล้วก็สื่อบันเทิงแล้วก็ยังเถียงอีกว่าบางฉากในหนังก็ไม่จริงฉันไม่เคยเล่าเรื่องตุ๊กตาเรนเดียร์อะไรให้มันฟังอะไรเงี้ยคือมีความโกรธมากๆอะไรเงี้ยครับผมจนกระทั่งตัวริชาร์ดแกตก็ออกมาบอกทุกคนว่ามึงทุกคนใจเย็นนะอย่าหลงประเด็นผิดว่ากูเล่าเรื่องนี้แล้วจะให้มึงแบบไปตามล่าแม่มดใครต่อใครอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าลองโฟกัสว่าพอยต์ของโชว์นี้คืออะไรเราจะมาไล่เรียงว่าเขาคิดว่าคืออะไรหรือว่าบรรดานักจิตวิเคราะห์คิดว่าคืออะไรอีกชื่อหนึ่งที่ว่าทุกคนอยากรู้ว่าไอ้คนนี้แม่งซวยสัสๆก็คือว่าคนที่ข่มขืนตัวริชาร์ดแกตอ่ะเขาสงสัยกันว่าเป็นนักเขียนบทนักแสดงทางทีวีคนหนึ่งของอังกฤษชื่อว่าชอนโฟลีนะครับแล้วก็ไอ้ชอนโฟลีนี่ไม่ได้โดนแค่ทัวร์ลงนะคือตำรวจแม่งเข้าไปสืบสวนตัวมันเลยอะว่าแบบมึงเคยทำอะไรไหมเรียกมาสอบปากคำอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบซวยมากผมแล้วก็ที่น่าสำคัญที่สุดก็คือคุณที่น่าสนใจสุดก็คือคุณเจสสิก้ากันนิงผู้รับบทมาธาซึ่งก็ได้โกลเด้นโกลบจากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากให้ทุกคนที่ดูอ่ะโฟกัสเรื่องราวระหว่างมาธากับดอนนี่เนาะอย่าไปพยายามแบบล่าแม่มดหรือว่าไปสืบอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องที่จบไปแล้วหรืออารมณ์ความรู้สึกบางอย่างในอดีตบาดแผลบางอย่างในอดีตที่มันถูกทำให้จบลงไปแล้วอะไรประมาณนั้นก็ผมรู้สึกว่า mindset ของทีมนักแสดงทีมเนี้ยก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ในฝั่งของคนที่เป็นมาธาตัวจริงก็ไม่จบออกมาเผยสุดท้ายว่านางมีชื่อว่าฟิโอนาฮาวีนะครับเราจะได้เห็นหน้าในสัมภาษณ์รายการของคุณเพียร์สมอร์แกนก็อันนี้ไปตามดูกันได้ไม่ได้แปลมาให้นะแต่ว่าหนักหน่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นอันนี้ก็คือเรื่องราวในหนังกับสิ่งที่มันกระทบอะไรหลายอย่างเนาะทีเนี้ยพอหนังมันพูดเรื่องความสับสนซับซ้อนความป่วยจิตป่วยไข้เรื่องทอม่าในอดีตเรื่องการเป็นสตอกเกอร์ก็เลยมีพวกนักจิตวิเคราะห์จิตบำบัดเยอะมากนะทั้งในอังกฤษและอเมริกาออกมาเขียนเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีที่น่าสนใจอยากมาเล่าให้ฟังเยอะมากคุณคนแรกชื่อว่าคุณอาวิเกลลีฟนะครับเป็นนักจิตบำบัดจากซานฟรานซิสโกนะครับก็ก่อนอื่นชื่นชมก่อนว่าเบบี้เรนเดียเป็นหน้าตาของอาการทรมาในจิตใจที่สมจริงและตรงไปตรงมามากที่สุดเท่าที่เคยดูผ่านทีวีมาเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าการทำบทการเรียบเรียงเนื้อเรื่องการที่เอาภาพวิชวลของคนของการแสดงเนี้ยเพื่อแสดงออกความรู้สึกในจิตใจอ่ะคุณลีฟบอกว่าหนังเรื่องนี้ทำได้อย่างแบบแม่นยำมากๆว่าคนที่มีอาการเนี้ยจะแสดงออกแบบนี้แล้วก็สีหน้าการแสดงบทบาทเสียงภาพต่างๆอ่ะมันคือภาพความซับซ้อนของอาการป่วยจิตที่แท้จริงนะครับทีนี้คุณลีฟเขาก็เขียนบทความว่าเขาอยากวินิจฉัยมาธากับดอนนี่ว่าถ้าสองคนนี้เป็นคนป่วยที่มาหาเขาอ่ะเขาจะวินิจฉัยว่าสองคนนี้เป็นอะไรก็เริ่มจากมาธาก่อนนะครับคุณลีฟบอกว่าถ้าฉันจะวินิจฉัยมาธาฉันคิดว่ามาธาจะมีอาการของ2โรคแรกก็คือว่าอีโลโตมาเนียนะฮะอีโลโตมาเนียก็คือแปลเป็นไทยอาจจะแปลว่าแบบอาการจิตหลงผิดเคยเจอคนที่เป็นอาการประมาณนี้แล้วกันเนาะคืออาการนี้มันจะเป็นแบบกำลังคิดว่าใครสักคนน่ะตกหลุมรักตัวเองอยู่โดยที่ไม่ว่าเขาไม่เห็นได้ชอบมึงเลยอะแต่มันก็จะเชื่ออยู่ลึกๆว่าเขากำลังชอบกับคนที่เป็นโรคนี้อยู่ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเกิดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับผมแล้วก็บุคคลที่เป็นเหยื่อกันมักจะเป็นบุคคลสาธารณะหรือบุคคลที่มีสถานะสูงกว่าผมว่าในโลกของการเป็นแฟนคลับอะไรต่างๆก็มีสิทธิ์ถ้าคนเหงามากๆอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ได้อะไรเงี้ยครับคุณลีฟยังบอกว่าอาการของโรคนี้มักจะเกิด
เนาะหนึ่งคือมันจะเกิดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายสองมันจะเกิดกับผู้ที่อาศัยอยู่ตัวคนเดียวหรือไม่ค่อยเข้าสังคมไม่เก่งนะครับผมประมาณนั้นแล้วเขาบอกว่าโรคอีโรโตมาเนียเนี่ยมันสามารถแสดงออกผ่านพฤติกรรมหลายๆรูปแบบยกตัวอย่างเช่นแสดงออกด้วยการเขียนจดหมายแสดงออกด้วยการเขียนข้อความแสดงออกด้วยการทวีตไม่รู้จบทั้งวันหรือผันให้คนที่เป็นโรคนี้กลายเป็นสตอกเกอร์ได้นะครับโรคที่2ที่คุณลีฟคิดว่ามาถ้ามีสิทธิ์ที่จะเป็นชื่อว่า borderline personality disorder หรือว่า BPD นะครับคุณไหมคือก่อนหน้านี้มันจะมีคดีจอห์นนี่เดฟแอมเบอร์เฮิร์ดเนาะคดีจบลงด้วยการที่ทางนักจิตวิทยาในศาลชี้แจงว่าคุณแอมเบอร์เฮิร์ดมีอาการของโรคBPD นะครับผมโรคนี้แปลเป็นไทยนะครับอาจจะแปลด้วยคำที่ง่ายสุดก็คือว่าเป็นอาการแบบดีใจหายแต่ร้ายสุดขั้วอะไรอย่างเงี้ยครับคุณลิฟอธิบายว่าถ้าอธิบายผ่านตัวของมาธาเนาะคุณลิฟบอกว่ามาธาเนี่ยไม่เพียงแค่ข้างใครดอนนี่ในทางบวกเท่านั้นพฤติกรรมที่มาธาทำกับดอนนี่นั้นมีการทั้งจับดอนนี่แยกออกจากสังคมเชิดชูเขาในเวลาหนึ่งแล้วก็ไปลดคุณค่าของตัวเขาในอีกเวลาหนึ่งซึ่งความคิดแบบขาวดำสลับไปมาแบบปิดสวิตช์แบบนี้แล้วทำให้เธอกลายเป็นคนที่น่ารักที่สุดพร้อมๆกับเป็นปีศาจที่ร้ายกาจที่สุดอันนี้คือหน้าตาของโรค BPD นะครับหลายคนยังสงสัยว่าเรา BPD มันต่างกับไบโพล่ายังไงเนาะคือ BPD เนี้ยมันผมว่าสองอาการเนี้ยมันมีความน่าสงสารต่างกันเนาะไบโพล่าอาจจะไปถึงขั้นประสาทหลอนได้เช่นคนที่เกิดอาการไบโพล่าอาจจะเห็นเอเลี่ยนได้อาจจะเห็นคนกำลังตามมาฆ่าได้อะไรเงี้ยครับอารมณ์สวิงแบบสุดจัดอาจจะถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายในวันนี้แต่ BPD ความน่าสงสารของ BPD คือมันไม่ได้ชัดเจนแจ่มแจ้งขนาดนั้นมันคือการสวิงของอารมณ์ที่คนใกล้ชิดต้องสังเกตมากๆว่ามันเกิดอะไรกับเขาอะไรเงี้ยครับผมเขาบอกว่าอีกอาการหนึ่งที่จะชัดมากคือคนเป็น BPD มักจะมีไอเดียหรือ mindset แบบ all or nothing นะครับคือได้หรือไม่ได้ไปเลยกูจะได้ครอบครองมึงหรือไม่งั้นจะต้องไม่มีใครได้ครอบครองมึงอะไรประมาณนั้นนะครับคุณลีฟยังอธิบายว่าอีกอาการหนึ่งของ BPD เนาะเหมือนกับที่เมื่อกี้อธิบายไปเลยคือตอนจบเนี้ยมาท่าถูกจับขึ้นศาลถามว่าคุณยอมรับสารภาพไหมก็คุณลีฟให้ข้อสังเกตว่าถ้าเป็นไบโพล่าอาจจะไม่ได้รับสารภาพได้ง่ายๆด้วยการที่มันไปไกลเนาะมันคือเคมีที่ผิดเพี้ยนในสมองอย่างรุนแรงแต่ว่าคุณลีฟบอกว่าในตอนท้ายเนี่ยมาท่ายอมรับสารภาพในศาลอย่างง่ายๆเลยนั่นทำให้รู้ว่าเธอไม่ได้มีอาการแบบประสาทหลอนหรือว่าจิตเภทพูดง่ายๆว่าเธอไม่ใช่คนบ้าที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เธอยังอยู่กับความจริง 100% และเธอยอมรับมันได้กับสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของเธอหรืออาการจิตหลงผิดบวกกับความบกพร่องในการควบคุมอารมณ์นะครับอันนั้นก็ความคิดของคุณลีฟเนาะต่อมาถ้าเกิดคุณลีฟจะวินิจฉัยดอนนี่ว่าดอนนี่อ่ะเป็นโรคอะไรอันนี้คือก็ซับซ้อนกว่านะครับผมก็ด้วยความที่เรื่องมันเล่าผ่านริชาร์ดแกตซึ่งริชาร์ดแกตก็คือดอนนี่ดันเนาะเขาบอกว่าจริงๆดอนนี่ดันเนี่ยมีความทุกข์กับเรื่องความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าความฝันที่เขาอยากเป็นไซน์อัพคอมเมดี้อ่ะเขาทำไม่สำเร็จแล้วเขายังถูกพูดง่ายคือเขาถูกข่มขืนละกันเนาะทางกับโดนผู้ชายข่มขืนอะไรเงี้ยฉะนั้นพฤติกรรมของดอนนี่จึงดูเหมือนเป็นเรื่องเจ็บปวดที่มีผลมาจากทรมาของเขาแบบเต็มๆนะครับภาพการเอาชีวิตรอดจากทรมาในหนังเป็นอะไรที่สมจริงอย่างมากโดยเฉพาะกับผู้ที่เคยถูกทารุณผู้ที่เคยถูกข่มขืนหรือการที่เขาพยายามจะถูกกระทำย้ำซ้ำกับบาดแผลเดิมไปมาและการที่พยายามจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อที่ลึกๆคนที่มีอาการนี้จะรู้สึกว่าฉันอยากกลับไปเป็นผู้ชนะในซิทูเอชันนั้นอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะงั้นอาการของดอนนี่ค่อนข้างน่าสงสารนะครับแล้วก็ลองสังเกตคนรอบข้างตัวคุณนะครับว่าใครที่แบบมีอาการอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็ต้องการความช่วยเหลือเนาะคุณลิฟบอกว่าตอนที่มาท่าเข้าไปเจอดอนนี่ครั้งแรกดอนนี่อยู่ในอาการที่ถูกชักจูงได้ง่ายและไม่สามารถแยกแยะได้ด้วยว่าใครปลอดภัยและใครคือคนอันตรายนะครับอาการของโรคนี้ก็คือ post traumatic stress disorder หรือว่า PTSD ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผมก็เมื่อมองคุณลิฟบอกว่าเมื่อมองจากปฏิกิริยาที่ดอนนี่มีต่อสถานการณ์สะเทือนใจเขาก็มีการตอบสนองทางจิตในรูปแบบที่ผู้กระทำหรือเหยื่อค่อยๆพัฒนาความผูกพันบางอย่างกับคนร้ายอันนี้เป็นอาการที่2ที่คุณลีฟบอกว่านอกเหนือจาก PTSD แล้วดอนนี่ยังมีอาการของ
สต็อกโฮล์มซินโดรมสต็อกโฮล์มซินโดรมหมายความว่าอาการที่มันเกิดบอนดิ้งหรือความผูกพันระหว่างเหยื่อกับผู้กระทำในเรื่องอย่างที่บอกดอนนี่พยายามหนีจากมาธาไปหาผู้หญิงทรานส์เจนเดอร์ที่เขาชอบลึกๆในตอนท้ายเราจะเห็นว่าลึกๆเขาอยากจะยอมรับว่าใช่กูเป็นเกย์แต่การที่เขาจะยอมรับว่าเขาเป็นเกย์เขาต้องยอมรับด้วยว่าเซ็กกับผู้ชายครั้งแรกของเขาแม่งเกิดจากการที่เขาถูกกระทำอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วเขากลับไปสู่ความเจ็บปวดไม่ได้เพราะไอ้ตัวละครมันหายหมดแหละไอ้ความเจ็บปวดถัดมาที่เขาจะเจอคือมาธาที่คอยแบบมารังควานคอยมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สลัดมาธาออกไปไม่หลุดมันเหมือนกับลึกๆเขารักความเจ็บปวดนี้นะครับหรือว่าใครเคยเป็นไหมเอางี้ดีกว่าอาการแบบนี้ผมว่าลิงก์กับคนทั่วๆไปได้มากขึ้นคุณเจอเหตุการณ์อะไรไม่รู้ที่มันทำให้มันรู้สึกว่าไม่คอมพีทหรือว่ามันติดค้างหรือมันเจ็บปวดหรือมันเจ็บลึกๆอยู่ในใจแล้วเช้าสายบ่ายเย็นก็เอาเรื่องนี้มาคิดวนอยู่ในหัวอยู่ได้คิดว่าเชื่อทำไมตอนนั้นกูไม่พูดแบบนี้ไปวะทำไมตอนนั้นกูไม่แบบเดินไปส่งเขาวะทำไมตอนนั้นกูแบบไม่พูดออกไปทำไมตอนนั้นไม่รับโทรศัพท์วะไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนั้นไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้โทษตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆและเรียกร้องให้วันเวลาที่เราเอามาย้ำคิดย้ำทำกับตัวเองเนี้ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเชื่อถ้าได้เจอสถานการณ์อีกครั้งนั้นกูจะไม่ทำแบบนี้ถ้าเจอกันอีกครั้งกูจะไม่ทำแบบนี้พูดแบบไม่ move on สักทีเล่าเรื่องของตัวเองให้ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับอาการของสต็อกโฮล์มซินโดรมคล้ายๆแบบนั้นเนาะเหยื่อย้ำคิดย้ำทำโดยที่ย้ำคิดย้ำทำกับพฤติกรรมของผู้กระทำด้วยซ้ำของคุณลีฟเนี่ยเขาก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเมื่อกี้เป็นนักจิตบำบัดฝั่งอเมริกาเนาะเรามาดูนักจิตบำบัดชื่อดังฝั่งอังกฤษชื่อว่าคุณอารอนบาลิกนะครับคือในบรรดาบทความที่ผมไปหาอ่านของคุณบาลิกเนี้ยเขียนถึงเบบี้เรนเดียร์ไว้น่าสนใจมากๆนะครับคือเขาบอกว่าบางครั้งชีวิตมันก็เมคเซนขึ้นมาเมื่อเรื่องของชีวิตถูกเอามาทำเป็นเรื่องเล่าอันนี้เขายกตัวอย่างจากบทนำของนักจิตวิเคราะห์คนหนึ่งที่โด่งดังที่สุดในโลกควบคู่มากับซิกมันฟรอยด์ชื่อว่าคาร์ลยุงนะครับคือเป็นคู่กัดกับซิกมันฟรอยด์มาอะไรเงี้ยคือคาร์ลยุงเขาเขียนในหนังสือที่เหมือนจะเป็นอัตชีวประวัติของตัวเองที่มีชื่อว่า Memories Dreams Reflection นะครับซึ่งอธิบายยังไงดีวะ ผมอยากจะอ่านแมสเสจนั้นให้ฟังมันค่อนข้างยาวนะครับลองอ่านให้ฟังกันคาร์ลยุงเขียนในบทนำของหนังสือของเขาว่าชีวิตของผมคือเรื่องราวของการระลึกรู้เรื่องจิตไร้สำนึกของตัวเองชีวิตของผมคือเรื่องราวของการระลึกรู้เรื่องจิตไร้สำนึกของตัวเองทุกๆสิ่งที่อยู่ภายในจิตไร้สำนึกมันจะพยายามหาหนทางที่จะปรากฏตัวแล้วบุคลิกตัวตนของเราก็โหยหาเหลือเกินที่จะวิวัฒน์ไปตามเงื่อนไขของจิตไร้สำนึกและเพื่อที่จะสัมผัสกับตัวตนทั้งหมดผมต้องเล่าทุกความลึกลับของตัวเองผมทำได้แค่เล่าทุกอย่างออกมาอย่างตรงไปตรงมาทำได้แค่เล่าเรื่องไม่ว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาคือผมจะต้องเล่าทุกตำนานที่เป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานเป็นเรื่องของผมเพราะทั้งหมดนั้นคือความจริงของผมใช่อันนี้ก็เล่าแล้วมันงงอ่านแล้วอาจจะงงๆนะครับแต่ว่าสรุปโดยรวมก็คือคุณคาวยุงเนี่ยเขาเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อที่เขาอยากจะเล่าเรื่องของตัวเองแต่เขาบอกว่ามันยากมากที่มันจะเล่าเรื่องของตัวเองเพราะว่าในมุมมองของบุคคลแต่ละคนโอเคเราอยู่กับคนหลายๆคนเนาะเราเห็นภาพนี้เหมือนกันแล้วก็มีห้อยท้ายถ้าเป็นคำถามทางปรัชญาหน่อยว่าหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยประสบการณ์ที่เรามีกับแต่ละสถานการณ์เนี้ยมันอาจจะใช้อารมณ์ในการรับรู้ไม่เหมือนกันไอ้พวกนั้นมันเป็นจิตใต้สำนึกหรือว่าจิตไร้สำนึกตามนิยามของคุณคาร์ลยุงนะครับแล้วคุณคาร์ลยุงบอกว่าความจริงที่สุดของเรามันอยู่ในจิตไร้สำนึกเนาะจิตไร้สำนึกแปลว่าจิตที่มันไม่มีความควบคุมอะไรใดๆเลยยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าผมใช้เวลา3 ปีในการแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งโดยที่ไม่บอกใครสักคนบนโลกใบนี้อาการความชอบนั้นของผมมันอยู่ในจิตไร้สำนึกแต่พอมันกำลังจะผ่านออกมาเป็นพฤติกรรมมันผ่าน consciousness หรือว่าจิตสำนึกที่คอยควบคุมว่ามึงอย่าบอกใครนะมึงอย่าลั่นนะมึงต้องอะไรอย่างงี้นะแต่สุดท้ายจิตใต้สำนึกมันก็ต้องพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันได้สิ่งที่มันต้องการเช่นผมเห็นเขาเดินไปกดกาแฟผมอาจจะกูเดินไปกดน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอันนี้คือการที่พยายามจิตใต้สำนึกมันพยายามจะปรากฏตัวออกมาเนาะแล้วอย่างที่เขาบอกว่าบุคลิกของเราก็จะวิวัฒน์ไปตามมันใช่ผมเดินไปกดกาแฟเฮ้ยผมเดินไปกดน้ำ
ในช่วงที่เขากดกาแฟไงแต่มันไม่มีใครรู้ว่าจิตใต้สำนึกผมรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับผมฉะนั้นคุณคาร์ล ยุงก็เลยบอกว่าการที่เราจะรู้จิตใต้สำนึกของตัวเองจริงๆอ่ะเราต้องยอมที่จะเล่าตำนานเรื่องที่มันลึกลับในเบื้องลึกจิตใจเราออกมาให้หมดซึ่งเรื่องเหล่านั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดก็ได้นึกออกไหมผมอาจจะเขียนหนังสือในอีก2 ปีข้างหน้าแล้วก็ไปเผยว่าตอนนั้นผมชอบผู้หญิงคนนี้อยู่ซึ่งไม่เคยมีใครรู้ถูกปะแต่ถ้าเราจะเห็นหน้าตาของจิตใต้สำนึกเราจริงอ่ะเราต้องรู้แล้วก็คุณอารอนบาลิกที่เขียนบทความนี้เขาก็รู้สึกว่า Baby Reindeer มันคือนิยามนี้ของริชาร์ดแกตนะครับผมก็คือคุณอารอนบาลิกเขาบอกว่าหน้าตาของความจริงเนี่ยมันอาจจะมีหลายรูปแบบแต่ถ้าอิงตามข่าวยุงแล้วอะตำนานชีวิตเรื่องเล่าที่บิดเบี้ยวความเข้าใจต่อสถานการณ์บางอย่างในมุมมองที่เป็นตัวของตัวเองมากๆที่เป็นมุมมองของจิตใต้สำนึกและพูดมันออกมาตรงๆไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อาจจะเข้าถึงความจริงได้มากกว่าเรื่องรูปธรรมทั้งหมดแล้วก็เขาก็บอกว่าสิ่งที่ริชาร์ดแกตทำกับเบบี้เรนเดียร์ก็คือการเล่าถึงความจริงทางอารมณ์นะฮะความจริงทางอารมณ์นี้เป็นยังไงคุณบาลิกอธิบายว่าหลายคนที่ดูซีรีส์อาจจะหลงอยู่กับคำถามที่ว่าแล้วเรื่องจริงของริชาร์ดแกตเป็นยังไงตัวละครจริงต่างกับตัวละครในหนังยังไงมีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องเสริมเติมแต่งเพื่อให้เนื้อเรื่องมันสนุกขึ้นคุณบาลิกบอกว่าที่สำคัญจริงๆมันไม่ใช่คำถามพวกนั้นแต่มันคือคำถามที่ว่าณเวลาที่เรารู้สึกว่าตัวละครที่ไม่ได้ถูกจำกัดความว่าเป็นคนป่วยจิตในเรื่องกลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคนดูไปเรื่อยๆมันทำได้ยังไงการที่เราเอาใจช่วยตัวละครบางตัวใน EP หนึ่งแล้วในอีก EP หนึ่งเรากลับมาตระหนักรู้ได้ว่ากูเอาใจช่วยคนบ้านี่ว่าหรือว่าบางเวลาที่เรารู้ว่าทางออกของปัญหานี้คือสิ่งนี้แต่เราวิงวอนกับซีรีส์เหลือเกินว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นเลยหรือเรากำลังเอนจอยกับสิ่งที่ดอนนี่เจ็บปวดอยู่ระหว่างดูซีรีส์หรือเปล่าเราลุ้นไหมว่าดอนนี่มึงกลับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยมาถ้ากลับมาเถอะมาถ้าหายไปแล้วมันซีรีส์มันเคว้งหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้หน้าตาของความป่วยจิตเหล่านี้แหละที่คุณบาลิกบอกว่ามันคือความจริงทางอารมณ์ที่หนังเล่าออกมาแล้วมันสื่อถึงความรู้สึกที่แท้จริงของริชาร์ดแกตโดยที่เราไม่ต้องแคร์ด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้มันจะตรงกับความจริงเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่ถูกเล่ามาแล้วอารมณ์เหล่านั้นมันส่งผลกระทบกับเราแล้วโคตรจริงอันนั้นคือความจริงทั้งหมดที่ริชาร์ดแกตจะเล่าได้แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะในตอนท้ายของเรื่องนี้มันจะมีจังหวะที่ชีวิตของดอนนี่ดันเขาเปลี่ยนไปก็คือเขาพังแหละพังเขาแตกสลายไปหมดซึ่งวันที่เขาแตกสลายมันเป็นวันที่เขาจะต้องขึ้นไปประกวดแซนด์อัพคอมเมดี้รอบชิงชนะเลิศแล้วคนที่แตกสลายจะต้องไปเล่าเรื่องตลกให้คนอื่นฟังมันเป็นไปไม่ได้เนาะสุดท้ายดอนนี่ดันขึ้นไปเล่นมุกอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็โยนอุปกรณ์ทุกอย่างทิ้งแล้วนั่งร้องไห้แล้วพูดทุกอย่างกับกล้องเล่าความจริงทุกอย่างในชีวิตของเขาซีนนั้นทั้งซีนมันเหมือนภาพของหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องแหละว่าคุณริชาร์ดแกตอยู่กับทรมาของตัวเองเนาะอยู่กับความสับสนทางเพศการต้องหนีกับสตอกเกอร์ความผูกพันที่มีกับผู้ที่ทำร้ายเขาอาการหลายๆอย่างของเขาอะมันเกิดขึ้นแล้วทำให้เขาสับสนเขาหาทางออกจากมันไม่ได้การที่เขาพูดทุกอย่างออกมาตรงๆผ่านความจริงทางอารมณ์เรากลายเป็นผลงานที่ชื่อว่า Baby Reindeer เนี่ยมันต้องอาศัยความกล้าหาญในระดับที่ผมว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวที่เราจะต้องเปิดเผยเรื่องแง่มุมซอกหลืบความมืดดำทั้งหมดที่เรามีต่ออดีตอันเจ็บปวดที่เราเพิ่งผ่านมาอะไรเงี้ยครับผมคุณบาลิกบอกว่าเรื่องส่วนตัวบางครั้งก็เป็นเหมือนดาบสองคมเนาะบางครั้งเราก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ตัวเองฟังซ้ำๆเพื่อตอกย้ำเรื่องราวหรือตำนานที่เราอยากจะเชื่อเคยไหมที่คุณโกหกตัวเองบางเรื่องซ้ำๆแล้วณวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นความทรงจำอะเช่นตอนเด็กผมอาจจะบอกว่าแบบพ่อผมพาไปดีมเวิลด์ปีละครั้งทุกปีแล้วผมบอกตัวเองทุกวันจนโตมาผมจะไม่เคยไปดีมเวิลด์เลยก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมมีความทรงจำว่าตอนเด็กๆผมไปดีมเวิลด์ทุกปีแล้วพ่อพาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าเรื่องราวการตอกย้ำตำนานที่เราอยากจะเชื่อส่วนหนึ่งมันก็เป็นการเยียวยาตัวเองในระยะสั้นแต่มันไม่สามารถทำให้เรา move on จากทรมาของเราได้แต่เพื่อที่จะผ่านพ้นบาดแผลเหล่านั้นไปเรื่องราวจะต้องถูกแต่งเติมด้วยข้อมูลชุดความคิดใหม่ๆที่เราปล่อยให้ไหลเข้ามาตามกาลเวลาเพื่อเป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือยอมรับในตัวตนทั้งหมดของตัวเองและนี่ก็คือจุดที่ผมว่า
ทำให้หนังอะท่ายากมาตลอดแล้วตีลังกาจบแบบโคตรสวยเลยเพราะว่าตลอดเรื่องความสับสนซับซ้อนความต่อสู้กันทางอารมณ์ของตัวละครต่างๆนะครับหรือการยอมรับตัวเองไม่ได้ของดอนนี่ดันเขาเล่ามาเนาะผ่านความจริงทางอารมณ์และสิ่งที่เขาทำแล้วมันสำคัญมากที่สุดก็คือการยอมรับนะครับคือผมเล่ามาในอาการทั้งหมดเมื่อกี้ส่วนหนึ่งมันอาจจะเกิดจากว่าเราหรือคนที่ป่วยยอมรับตัวเองไม่ได้เพราะเรามีภาพว่าเราอยากเป็นใครเราอยากทำอะไรเราอยากให้บุคลิกตัวเองเป็นยังไงแล้วพอเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำหรือเราเผยบุคลิกที่มันเป็นจิตไร้สำนึกหรือเผยบุคลิกที่เราไม่ได้พึงใจที่เราอยากจะเป็นก็มาคิดกับมันซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็โทษตัวเองย้ำๆสุดท้ายเราก็เติบโตเจอคนมากขึ้นเจอเหตุการณ์อะไรมากขึ้นสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือเราควรต้องยอมรับตัวตนทั้งหมดของเราไม่ว่ามันจะเจ็บปวดไม่พอใจเราไม่พอใจใครก็ตามแต่ทั้งหมดนั้นมันคือความจริงและตัวตนจริงๆของเราที่เราควรจะยอมรับแล้วก็รักมันแล้วก็จูงมือกับมันไปเรื่อยๆในชีวิตนะครับผมแล้วก็คุณบาลิกก็ให้ข้อสังเกตสุดท้ายนะครับว่าเขาไม่คิดว่าริชาร์ดแกตทำตัวเป็นนักจิตบำบัดผ่านการทำซีรีส์เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าเบบี้เรนเดียไม่ได้ให้คำตอบอะไรกับมนุษย์เลยไม่ได้ให้คำตอบหรือทางออกว่าปัญหาทางจิตหรือว่าการรับมือกับคนที่มีทรมาในชีวิตหรือการเป็นเหยื่อของเหตุการณ์เจ็บปวดสักอย่างทางออกคืออะไรเบบี้เรนเดียไม่ได้ให้เอาไว้เช่นเดียวกับถ้าเราไปหานักจิตบำบัดเราคงคาดหวังว่าผมไปนอนในเตียงแล้วผมก็เล่าเรื่องชีวิตให้เขาฟังแล้วคาดหวังว่าเขาจะให้คำตอบว่าเฮ้ยนี่ไงทางออกอยู่นี่แต่ว่าเรื่องในหัวของผมมันเป็นเขาวงกตที่ซับซ้อนมากแล้วผมเชื่อว่านักจิตบำบัดจะชี้ทางออกให้ผมได้สิ่งที่นักจิตบำบัดจะทำก็คือหรือทำมาตลอดก็คือเขาไม่เคยมีคำตอบให้ใครได้ฮะสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะจูงมือคุณแล้วอยู่ในเขาวงกตกับคุณนั่นแหละแต่สิ่งที่จะเป็นไฟฉายให้เขาพาคุณออกจากเขาวงกตนั้นได้หรือแย่ที่สุดก็คือทำให้คุณอยู่กับเขาวงกตนั้นไปโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันน่ะก็คือการเล่าเรื่องจริงการเล่าเรื่องที่อยู่ในจิตไร้สำนึกของคุณเพื่อขอความช่วยเหลือเพื่อให้มันเป็นไฟฉายในการนำคุณให้หลุดพ้นจากอาการป่วยทางจิตหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้นะครับก็ตลอดทั้งเรื่อง Baby Reindeer ตอนจบมันก็จะมีข้อความที่บอกว่าถ้าเกิดคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกทำร้ายหรือคุณมีทรมาหรือว่าคุณกำลังเจอกับเหตุการณ์ทางจิตให้ติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่นี่ที่นั่นสำหรับประเทศไทยเราเองหรือว่าในกรุงเทพอย่างที่ผมอยู่ในกรุงเทพเนี้ยทุกวันนี้ความตึงเครียดคนที่แสดงอาการอะไรแปลกๆหรือปฏิบัติพฤติกรรมอะไรแปลกๆต่อกันน่ะผมเชื่อว่าทุกคนมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีเรื่องที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้เรื่องที่ไม่สามารถพูดออกมากับสังคมได้อะไรเงี้ยครับผมฉะนั้นก็ดูเรื่องนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบอยากฝากทุกคนละกันว่าลองสังเกตคนรอบข้างของคุณว่าเขาแปลกไปหรือเปล่าเขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าเขาแสดงพฤติกรรมอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าเช่นเดียวกันถ้าตัวคุณมีปัญหานะครับผมก็แนะนำให้พูดมันออกมาเนาะหาใครสักคนที่คุณไว้ใจลองพูดกับเขาหรือลองหานักจิตบำบัดใกล้บ้านคุณหรือว่าสายด่วนสุขภาพจิต1323นะครับเซอร์วิสเหล่านี้ในเมืองไทยก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วแหละยังไงก็ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของทุกคนนะครับแล้วพบกันใน EP หน้าครับ